วัสดีค่ะวันนี้อยู่กับโซนในชาแนลแล้วก็แขกรับเชิญนี้ทั้งหมด5 คนคนแรกก็คือเนยเตอร์ฟาร์มคนที่2เราพูดให้แค่ คนที่2คือราชาไมค์ครับอันนี้เขาไม่มีไมค์นะเราไม่ว่ากันต่อไปไวรัสเกมเหมือไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่านะแม่สิฮัลโหลพูดหน่อยเร็วไวรัสเกมเมอร์ไวรัสกินคอมพังไวรัสเกมคอมต่อไปก็กรเกย์แล้วก็ซอมบี้ทำไมต้องโอ้โหโอเคมาแล้วเราอยู่เกมซาวออฟโยโยโกะนะคะแล้วเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนปิดไมค์โอเคจัดเลยไม่น่ามาเสียเวลากับเธออีกเลยชาวตุ๋ยต้องรีบหน่อยละท่านยูยุโกะคงรอนานแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปทางนี้นะแบบนะมาผมนี่ปิดไมค์เลยเราต้องเป็นเด็กดีหันซ้ายหันขวาก่อนเดินเฮ้ยเสียงอะไรนะไม่เอาไม่ดูมีอะไรหรือเปล่านั่นอะไรนะเราน่าจะเก็บกวาดแล้วนี่นะผ้าดำนี้ไม่ใช่ของในตำหนักเรานี่นะเสียงหลอนเสียงโคตรหลอนหมอนรองนั่งอันนี้น่าจะอยู่ในตำหนักนี่นะไม้กวาดนี่ไม่คุ้นเลยฮะไปหายไปแล้วโอ้โหร้อนเกือบไปหายไปแล้วเร็วมากคีย์บอร์ดก็พังทำไมเนี่ยเฮ้ยอุ้ยใครเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้โหร้อนวอดเป็นไรวะน่าจะหนีพ้นแล้วนะอ้าวนั่นท่านยูยูโกะหรอกหรือแต่เหมือนจะไม่ใช่ฮะนั่นใครน่ะหน้าโกงไหนวะอย่าเข้ามานะเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปอะไรนะหายไปแล้วอยู่แถวนี้ไม่ดีแน่รีบกลับตำหนักดีกว่าหนีสิโอ้โหประจำเดือนไหลน่าจะหนีพ้นแล้วนะแล้วนึงนะไม่เอาแล้วไม่อยากเจอแบบนี้เลยโอ้ยอายอ่านไหมโอ้ยขี้ละลาดสนุกไปกี่รอบเนี่ยน่าจะหนีพ้นแล้วนะอีกแล้วเหรอมันสีอีกแล้วเหรอเราจะไปดูบันดีไหมไปหักมาได้เหมือนจะมีคนทำหักมาก่อนแล้วเอามาตั้งคืนนะนี่ฝีมือใครกันล่ะเนี่ยฝีมือฉันเองแหละโทษทีช็อกเฮ้ยโยมุนี่วันนิสาเองนะโยมุไม่เราจำเดือนเราไม่แล้วประจำเดือนตายไม่รู้ทำไมเราไม่รู้น่าจะหนีพ้นแล้วนะไม่เอาแล้วไม่ต่อไม่อีกแล้วไม่เกือบไปก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นตัวอะไรแต่ตอนนี้ท่านยูยูโกะรอเราอยู่จะมัวเสียเวลาอีกไม่ได้แล้วแต่จะว่าไปถ้าโจมตีของมันเหมือนเราจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะใกล้ถึงแล้วยาโมเสียงนี้อีกแล้วอ้อมไปนิดเดียวก็ถึงแล้วโอ้ยเจ็บอะไรเนี่ย นี่มันเขตอาคมนี่
วิธีเขียนแบบนี้ มีแต่ท่านยูยูโกะเท่านั้นแหละที่ทำได้ ตรงนี้ก็มี มันยังไงกันล่ะเนี่ยฮะต้องเข้าไปสินะ บ้านใครเปิดทีวี ปิดทีวีด้วยบ้านใคร น่าจะบ้านคนอ๋อบ้านในหัวแดงไง ไงห้องมืดอย่างนี้ล่ะเนี่ย ก็เปิดไฟสิ เฮ้ย ท่านยูยูโกะอ้าวตุ๊กตาหรอกนี้ ตกใจ อ้าวประตูล็อกนี่มันหากุญแจเหรอ ยังไงล่ะเนี่ย เอ๊ะ มีอะไรเขียนอยู่ด้วยนะ ห้องรับรอง2 ห้องนี้ก็ไม่เปิดไฟอีกฮะ อ้าว นี่มันรูปวาดของพี่ทริกนี่นะ ผ่านไป7 นานก็ยังไม่พอ2 รวมเป็น 1 โยมูกับถุงข้าวพอทั้ง 3 บินกลับฐาน ชายผู้ทำให้ซากุระบานด้วยขนแกะสีชมพู ทุ่งนากับควาย ความมั่งคั่งของฮาคุเล่ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น มาพร้อมกับสมองที่เล็กลง แล้วเราจะประตูล็อกอย่าบอกนะอันนี้อะไรนี่ต้องหากุญแจ ต้องใส่รหัสสินะ เราจะไปเอารหัสมาจากไหนรอแป๊บนึงนะมาต่อนะคะตอนนี้ก็ได้รหัสเรียบร้อยแล้วเงี้ยว ต้องใส่รหัสสินะ นั่นก็รหัสรหัสต้องมาก็คือเอ้ยเขียนพิมพ์ใหม่มาเลยอ้าวกุญแจนี่ เอ้ยถูกแล้ว ระเบียงด้านนอก เอ้ยก็จะผ่าน ไม่เปิดไฟแบบนี้ สงสัยท่านยูยูโกะไม่อยู่แล้วมั้ง เราจะไม่ไปไหนแล้วจะไม่ล็อกแรกไม่ ยามู โอ้ยทำไมเสียงมันคุ้นจังเลยวะไม่เฮ้ย นั่นอะไรนะ จะดี โอ้ เอาแล้ เละ ว เทะเลยนะเนี่ย เข้าไปในนี้ก็ห้องครัวแล้ว ยังจะล็อกอีกเหรอ เฮ้ยขอตัวไปหากุญแจแป๊บนึงนะเฮ้ยค่ะ มาเรามาอัดต่อเลยเราเจอกุญแจมาแล้ว ต้องรีบละ อะไรนี่ ใครต้องรีบอ่ะ อ๋อมันจับเวลานี่ เขาให้ทำเลยว่านั่นทำของกินแล้ว อะไรวะน่ะ หิวเว้ย ตอนนี้เราคิดแต่ว่า โอ้โห เราก็ทำอาหารให้เนยอยู่ทำอาหารให้คนในแก๊งกินอยู่ อันนี้อาหารมาตูมเพราะมาตูเป็นแมว ใช่ แล้วใครจะกินหัวหอมอ่ะ อะไรอ่ะเนี่ยเฮ้ยร้อนรอบเดียวผ่าน อ้าวท่านยูยูโกะอย่าเพิ่งสิคะ แป๊บนึงนะ ยังไม่สุกเลยนะ โอ้โห อีกเดียวก็ได้ ต้องรีบแล้วนะคะโอ้มัน ว้าว มาแล้ว คือความล่าช้าในครั้งนี้ ท่านยูยูโกะจะลงโทษอย่างไรเชิญว่ามาเลยค่ะ ก็โดนลงโทษไปแล้วนี่ ฮะ แล้วเกมที่จบแล้วนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สับตะไคร้ด้วยนะ ฮะ